เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือคนหนึ่งอะไม่ได้ถึงกับเป็นหนอนหนังสือนะคะแต่เอาว่าถ้าเจอหนังสือที่ไหนมันเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดน่ะมันต้องซื้ออะซื้อด้วยแบบความงี่เง่าก็มีซื้อด้วยเล่มที่ว่ามันอยากอ่านก็มีมากกว่าหนังสือแต่เราจะเอาว่าบางทีเราอ่านเรื่องนั้นๆแล้วมันโยงไปถึงละครดีหรือว่าเหตุการณ์อะไรหรือบางทีมันทำให้คุณอาจจะไปรู้จักกับใครหรือเรื่องราวอะไรแปลกๆเรื่องที่คิดไม่ถึงเอางี้ดีกว่าแต่มากกว่าหนังสือที่มันเกิดขึ้นในเรื่องวันนี้สิ่งที่เราจะมาเล่ามากกว่าหนังสืออันนี้คือหนังสือเรื่องอะไรขออินเทรนด์กับเขาหน่อยนะติดกระแสเขาหน่อยอาจจะไม่ค่อยเข้ากับวัยนะแต่ว่ามันฮิตกันเหลือเกินมันฮิตแล้วก็บังเอิญมันดันอยู่ในเรื่องที่เราชอบเพราะว่าชอบผู้แต่งแล้วก็นิยายเขาก็ใช้ได้ลายกินนรีนี่คือหนังสือเล่มนี้ที่เราจะพูดถึงที่คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์กำลังจะหยิบเล่มนี้ขึ้นมาทำเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แล้วก็เขาก็ใช้ดาราคู่ซุปตาที่ดังมากๆยาย่าณเดชน์โดยหยิบเอาพระนางคู่นี้มาเล่นมันจะต่างกันยังไงก็ละครจริงประวัติศาสตร์มันน่าสนใจตรงที่ว่าเอาลายกินนารีมาเล่นเราหยุดทันทีเลยมีคนเอานิยายเรื่องนี้ไปทำจริงๆน่าสนใจตรงไหนย้อนกลับไปดูนะถ้าคุณผู้ฟังสังเกตหลังๆเนี่ยจะเป็นด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้เนาะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลังๆนิยายไทยเนี่ยอิงประวัติศาสตร์คนสนใจเยอะขึ้นคนเอามาทำละครทำหนังก็เยอะสังเกตไหมตัวเองสังเกตตัวเองสิแล้วคนก็อยากดูทำไมคนไทยในยุค 4-5 ปีหลังโหยหาประวัติศาสตร์ต้องถามตัวเองมันมาเป็นยุคนะมันมาเป็นยุคถ้าคนที่เกิดในยุค 60 อย่างเราเนี่ยเราเกิดยุค 60 ยุคนั้นเนี่ยจะเป็นภาพยนตร์จะเป็นหนังเนี่ยมันก็จะออกมาในหนังในแนวของเพื่อมวลชนบางทีหนังก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะแต่เรื่องราวอุดมคติหรืออะไรมันก็อาจจะไม่มากมายแต่ไลฟ์สไตล์ของละครของหนังที่ออกมาเนี่ยอย่างตอนนั้นเนี่ยวัยอลวนมันก็จะเป็นลักษณะเห็นผมมวลชนหรือหนังฝรั่งอะไรที่ออกมาก็จะเป็นสไตล์ทั้งนั้นแต่บ้านเมืองมันจะเปลี่ยนภาพยนตร์หรือละครแต่ละเรื่องหนังนิยายที่ถูกเอาไปพัฒนาทำเป็นละครเป็นหนังมันก็จะเอามาตามกระแสของสังคมสมัยนั้นๆเหมือนกันยุคนั้นของป.อินทปาลิศถูกไหมคะสามเกลอใช่ไหมนิยายพลนิกรกิมหวนก็ถูกเอามาทำละครช่อง4บางขุนพรหมเนาะยุคนั้นก็คือที่เป็นทีวีขาวดำถัดมาเรื่อยๆพอไล่มาเนี่ยเอามาปัจจุบันของเราดีกว่ากำลังจะกลับมาหาลายกินนารีเนาะอันน่าสนใจที่บอกว่า 4-5 ปีหลัง2 ปีที่แล้วถึงไหมที่บุพเพสันนิวาสใช่ไหมคะโอ้โหคนดูเทบ้านเทเมืองคนเขาเรียกว่าคนอะไรนะผู้จัดเองใช่ไหมคุณหน่องอรุโนชาอะไรก็แล้วแต่ยังนึกไม่ถึงอ้าปากค้างนักแสดงเองก็อ้าปากค้างไม่นึกว่าจะตุ่มตามขึ้นได้ขนาดนี้มันจะเป็นด้วยเลือดรักชาติอะไรก็แล้วแต่กลับขึ้นมาในหัวใจคนไทยอีกครั้งอะไรก็แล้วแต่โหยหาประวัติศาสตร์กลับไปยังในพื้นที่ที่มันเกิดเรื่องราวทั้งหมดสิ่งที่จะพูดวันนี้กำลังจะบอกว่านิยายประวัติศาสตร์เนี่ยมีมานานแล้วนิยายฝรั่งเนี่ยหลายเรื่องเขาเขียนเป็นแบบนั้นมาหมดนิยายอิงประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยก็เยอะบ้านเราตอนหลังเนี่ยผู้ประพันธ์หลายคนเนี่ยมีความสามารถเยอะผู้แต่งลายกินนารีเป็นอีกคนหนึ่งที่เราเป็นแฟนโดยไม่รู้ตัวท่านผู้นี้เป็นหมอนะน่าทึ่งไหมล่ะเป็นหมอเป็นคุณหมอจากขอนแก่นคุณหมอพงศกรจริงๆผลงานของคุณหมอพงศกรเนี่ยมีตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยนะเรามารู้ทีหลังถ้าคนไม่เกิดยุค 60 หรือยุค 2000 ยุค 70 เนี่ยยุค 60 70 เนี่ยจะไม่ทันเรื่องนี้ปุกปุยเนี่ยเคยเป็นหนังใหญ่ของ Five Star Production มังรู้อายุหมดจำได้อันเนี้ยคุณหมอพงศกรแต่งเป็นเรื่องแรกจำได้ว่าท่านแต่งตอนอายุ11ด้วยแปลว่าเป็นคนมีฝีมือ
ไม่ต้องเรียนสื่อสารมวลชนเลยแล้วก็คือคนมันเกิดมาเพื่อที่จะเนาะภาษาฝรั่งเขาเรียก born to be อะเนาะแต่มีประเด็นอยู่อันหนึ่งว่าผู้ประพันธ์ท่านเนี้ยท่านชอบเรื่องผ้าว่ะพอไปจับรื้อหลังกลับมานะคะท่านเขียนเรื่องที่เป็นเรื่องผ้าเกือบทั้งนั้นเลยแปลว่าท่านมีอินเนอร์บางอย่างที่มันเกี่ยวกับผ้าเดี๋ยวเราจะลองรื้อให้คุณฟังนะแล้วก็ถูกเอามาทำเป็นละครเยอะสาบภูษารอยไหมกี่เผาสิเนหาสาลีกลกิมโนบุงหาบาติกนี่คือผลงานของหมอพงศกรหมดเลยมณีแดนสวงอ่ะเนี่ยเยอะแยะหมดเลยกุหลาบรัตติการน่าสนใจไหมล่ะคือบางทีเราชอบเรื่องแต่เราไม่รู้ว่าผู้แต่งเป็นใครตอนหลังพอเราอ่านปุ๊บพอมาถึงลายกินนารีแล้วสะดุดทันทีเลยอุ้ยพงษ์พัฒน์กำลังจะทำลายกินนารีเรากลับไปรื้อทันทีที่จริงเราซื้อชุดนี้ไว้แล้วนะคะแต่เก็บไว้ในตู้เก็บเอาไว้ในบ้านยังไม่หยิบมาอ่านเซตเนี้ยผู้แต่งหมอพงศกรเนี่ยเขียนด้วยกัน3 เล่ม3 เล่มที่ว่าก็คือมีลายราชสีห์ลายกินนารีแล้วก็ลายเหมราชแต่วิธีการแต่งประหลาดไหมล่ะวิธีการแต่งเรื่องนี้ของคุณหมอท่านเนี้ยเล่มแรกที่ท่านแต่งเนี่ยฟังดีๆนะท่านแต่งลายกินนารีก่อนแล้วท่านถึงมาแต่งลายเหมราชแล้วท่านถึงมาแต่งลายราชสีห์นิยายทั้งหมดชุดนี้เนี่ยผู้แต่งเนี่ยให้คอนเซ็ปต์ของซีรีส์แต่ง3 เล่มนี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เป็นชุดว่าเป็นชุดนักสืบสตรีอยุธยาหมายความว่าเรื่องราวทั้ง3 เล่มนี้เป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่เป็นสืบสวนสอบสวนไม่ใช่เป็นแค่แบบว่าเป็นเรื่องราวความรักทั่วๆไปกู้ชาติบ้านเมืองไม่ใช่แต่เป็นเรื่องการสืบสวนหมดลายบอกอยู่แล้วท่านเล่นกับลายผ้าแปลว่าเรื่องการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นกับลายคำว่ากินนารีคำว่าเหมราชราชสีห์เนี่ยเป็นลายผ้าทั้งหมดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ท่านหยิบยกมาเกิดขึ้นในแผ่นดินอยุธยาตอนปลายทั้งหมดเลยโดยเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองมาจบเอาที่สมัยพระเพทราชาท่านแต่งลายกินนารีก่อนลายกินนารีที่บอกว่ามันอยู่ช่วงกลางคืออยู่ช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดของอยุธยาตอนปลายคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเราก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวคิดว่าพอละครออกอากาศคงจะมีคนไปสัมภาษณ์ท่านผู้แต่งบทประพันธ์แน่ว่าเพราะอะไรเราก็อยากรู้แต่เราคิดว่าพอท่านแต่งแล้วเอาง่ายๆถ้าท่านในความเป็นคนเขียนนิยายคงเกิดความมันน่ะพอท่านแต่งลายกินนารีเสร็จปุ๊บท่านไม่รู้เกิดคิดยังไงท่านไปแต่งย้อนนี่คือแต่งสมัยพระนารายณ์นะเหตุการณ์จะเกิดสมัยท่านไปแต่งย้อนเป็นเหมือนกับว่าอันนั้นจะมีพระเอกนางเอกที่ณเดชน์กับยาย่าจะเล่นคือแม่หญิงพุทธซ้อนกับออกหลวงอินทรราชภักดีคือตัวพระเอกคือณเดชน์เนี่ยจะเล่นเป็นตำรวจเทียบเท่าก็ประมาณนะเหมือนผู้บัญชาการตำรวจน่ะผบตรปัจจุบันน่ะว่างั้นเถอะแล้วนางเอกก็ประมาณว่าเป็นหมอเป็นไปไม่ได้คือสมัยก่อนยังไม่มีโรงเรียนแพทย์แต่เหมือนกับพ่อเป็นหมอยานั่นแหละแล้วเป็นผู้หญิงที่เก่งเกินหญิงอ่ะว่างั้นเถอะถือเป็นนางเอกได้ใช่ไหมคะแล้วพอคุณหมอแต่งเรื่องนี้จบนางเอกก็เกิดการแบบต้องมาแบบชันสูตรศพอะไรแบบนี้พระเอกจากที่ไม่เชื่อก็แบบว่าจนเห็นความเก่งบามันก็จะปนความรักโรแมนติกไปด้วยคุณหมอแต่งเรื่องนี้จบสมบูรณ์คุณหมอย้อนไปแต่งลายราชสีห์เนาะที่เป็นแบบพ่อแม่ของพุทธซ้อนกับพ่อแม่ของหลวงอินนะแกเก่งเอาแกสิแต่ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ต่อเนื่องนะมันจะจบเป็นเล่มๆลายราชสีห์ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับพอคนอ่านปุ๊บอ่านแต่ละเล่มก็จะรู้แล้วแต่ถ้าเวลาอ่านถ้าคุณซื้อ3 เล่มอย่างเงี้ยควรจะอ่านถ้าอยากจะรู้ทั้งหมดก็อ่านลายราชสีห์ก่อนแต่มันจะจบเป็นคู่ของมันไปพระนางคู่ใครคู่มันไม่เกี่ยวกันแต่มันจะมาโยงกันได้อย่างเงี้ยแล้วพอมันจบลายกินนารีซึ่งมันแค่สมัยพระนารายณ์ถูกไหมมันก็จะมีต่อสิ้นสมัยพระนารายณ์มันก็จะคือพระเพทราชาก็จะไปมีอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่ไปมีการแบบว่าเหตุให้ต้องแบบสืบสวนอะไรอีกอันนึงกับลายเหมราชนะน่าสนใจมันมีความน่าสนใจตรงนี้นิยายอิงประวัติศาสตร์ที่ดีเนี่ยถ้าใค
รที่อาจจะอยากเริ่มอ่านหนังสือไปเริ่มอ่านแบบนี้ก็ได้มันเหมือนกับได้หลายชั้นนะคะทีเดียวได้นกสองต่อได้รู้ประวัติศาสตร์แล้วคนที่คือคนเหล่านี้เขาจะทำกันบ้านมาให้เราแล้วอะวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาน่าเบื่อถูกไหมแต่ทำอย่างไรคือแบบคุณอ่านเนี่ยคุณไปอ่านเลยลายกินนารีเนี่ยคุณจะรู้เลยสมัยอยุธยาเจ้าพระยาวิเชยนใช่ปะฟอร์คอนที่คนรู้นักหนาว่าโอ้โหมันแบบว่ากลเม็ดเด็ดพายเพชรทูลพระมหากษัตริย์ไทยอย่างไรให้สมเด็จพระนารายณ์แบบว่าโปรดเกล้าให้ยศตำแหน่งยศอะไรขนาดนั้นผู้เขียนเหล่านี้เขาจะมีความหลงไหลในประวัติศาสตร์เขาจะไปรื้อค้นประวัติศาสตร์ผิดพลาดไม่ได้แล้วถึงเอามาแต่งตัวละครใส่เราก็เท่ากับว่าได้ถูกย่อยแล้วเราก็ยังสนุกอีกนี่คือความสนุกของการอ่านนิยายประวัติศาสตร์สนุกมากคุณไปเปลี่ยนวิธีเหอะลองอ่านดูแล้วจะสนุกแล้วมันทำไมถึงไปลงตัวที่สองคนนี้พออ่านแล้วมันก็ได้จริงๆนะมันก็ได้เพราะว่าอันหนึ่งจะว่าอยู่ในกระแสแต่มันบังเอิญกระแสมันลงตัวเนาะจากบุคลิกนางเอกในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเอาง่ายๆในเรื่องเนี่ยผู้แต่งเขาใช้ถึงคำขนาดว่าแม่หญิงพุทธซ้อนเนี่ยเป็นประมาณหญิงเดียวในกรุงศรีว่างั้นเถอะที่แบบมันไม่มีผู้หญิงที่จะเรียนหมอก็พ่อเนี่ยเป็นหมอยามีลูก2 คนคือนางเอกกับพี่ชายแต่พี่ชายก็ไม่เอาอ่าวแต่นางเอกก็บอร์นทูบีเหมือนกันกับแบบว่าเอาวิชาหมอจากพ่อก็เรียนรู้จนหมดแล้วแถมฉลาดอีกและสมัยพระนารายณ์ก็รู้อยู่ใช่ไหมคะฝรั่งเศสมาจ่อปากอ่าวตลอดจะด้วยเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่14หรือพร้อมจะอยากยึดกรุงศรีอยุธยาเป็นในทีด้วยก็ทำให้มีความรู้จากหมอฝรั่งที่มาถ่ายทอดมากมายแม่หญิงพุทธซ้อนในเรื่องก็ได้ไปเรียนรู้วิชาแพทย์ฝรั่งมาด้วยก็เลยทำให้แบบนางเอกแบบรู้แบบเก่งมากนะคะหน้าหมอฝรั่งก็เข้ากับบุคลิกของนางเอกที่ทางพงษ์พัฒน์เขาเลือกใช้ได้ทีเดียวกับคาแรคเตอร์นะกับคาแรคเตอร์ของยาย่าว่านางเอกมันจะแบบแคล่วคล่องไม่กลัวใครเพราะว่ามีความรู้อยู่กับตัวไงก็เลยไม่กลัวไม่ง้อใครแล้วแน่นอนใครมาขอก็ไม่แต่งงานเพราะมันเหมือนกับคนเก่งมันก็ต้องการผู้ชายที่เก่งกว่าจนไปเจอพระเอกซึ่งพระเอกก็เป็นคนที่แบบว่าจองหองอยู่แล้วพระเอกก็มีปมนี่ไม่ขอเล่าหมดพระเอกก็มีปมพระเอกเป็นพ่อม่ายแต่พระเอกเนี่ยภรรยาเนี่ยตายด้วยความเชื่อว่าพ่อนางเอกซึ่งเคยเป็นหมอเนี่ยรักษาเมียตัวเองไม่ได้นี่เห็นไหมก็มีปมแต่ตอนหลังก็คนเก่งมาเจอคนเก่งก็เลยอยู่กันได้มันก็เป็นเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ช่วยกันสื่อฝ่าฟันกันไปก็น่าจะเป็นอะไรที่โดนใจคนไม่ยากแต่สิ่งที่มันจะสอดแทรกมามันจะทำให้รู้ว่าในนิยายประวัติศาสตร์เกือบทุกเรื่องเลยนะคะถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยสิ่งที่ผู้แต่งเกือบทุกคนจะคงไว้นั่นก็คือความรักบ้านเมืองของคนไทยรักชาติรักแผ่นดินเดี๋ยวหาว่าพูดถึงหมอพงศกรซึ่งถามว่าคุณหมอพงศกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรุ่นหลังแต่ท่านไม่ใช่เด็กแล้วแต่มันจะมีก่อนหน้านี้นิยายประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่ผ่านมาสายโลหิตรัตนโกสินทร์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นทั้งววินิจฉัยกุลหรือเป็นทั้งท่านไหนเขียนเนี่ยที่สายโลหิตนี่ก็ทำเป็นละครเยอะใช่ไหมคะตั้งแต่ช่อง7ตั้งแต่สุวรรณันท์เล่นตั้งแต่สอนรามเล่นอันนั้นก็คือกรุงศรีอยุธยาเกือบทั้งนั้นเลยการรักชาติรักแผ่นดินจนเรารู้สึกเลยว่าแบบว่าใช่ไหมพระเอกพ่อฟักกับนางเอกจำชื่อนางเอกไม่ได้แล้วสายโลหิตดูแล้วดูอีกมีราวตัวตนราวดุจตัวจริงเหมือนกันใช่ไหมครับอันเนี้ยคือสิ่งที่มันแฝงอยู่ข้างในเรื่องทั้งนั้นเลยแล้วถ้าเราสังเกตดีๆสังเกตไหมว่าสมัยอยุธยาจะถูกจับเอามาเป็นนิยายประวัติศาสตร์เยอะที่สุดนั่นเพราะอะไรนั่นเพราะว่าแผ่นดินอยุธยาเป็นแผ่นดินที่รุ่งเรืองมากที่สุดเป็นยุคทองของสยามประเทศเป็นยุคทองของแผ่นดินไทยแผ่นดินอยุธยา
แล้วมันมีเรื่องราวเยอะมันมีต่างชาติเข้ามามีหลักฐานบันทึกทางประวัติศาสตร์ก็เยอะใช่ไหมคะมีฝรั่งเองเขียนก็เยอะเราก็สามารถผู้แต่งเนี่ยเขาก็สามารถหาหลักฐานมาอ้างอิงได้มากมายเอาหลักฐานทางฝั่งเขาฝั่งเรามาทบกันไปทบกันมาก็สามารถทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนลายกินนารีก็ดูจะเป็นเรื่องของความรักที่เข้มข้นที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละที่ทำให้ผู้จัดละครเขาดึงขึ้นมาส่วนลายเหมราชแล้วก็ลายราชสีห์อันนั้นเนี่ยก็แต่มันเป็นนิยายสืบสวนนะผู้แต่งเขาบอกชัดเจนแล้วว่าเป็นนักสืบสตรีอยุธยาซีรีส์ชุดนี้นะคะน่าสนใจน่าสนใจทีเดียวมันมีอะไรหลายอย่างสอดแทรกอยู่เยอะมากก็เรายังคิดเลยว่าพอดูปุ๊บเราก็การแต่งตัวเราก็อยากรู้ละว่าแบบอย่างพระเอกเนี่ยถือว่าเป็นนายตำรวจใหญ่ก็ไม่มีใครบอกนะคะอาจจะผิดเนาะแต่พออ่านแล้วเราก็ตีความเอาว่าพระเอกเนี่ยเป็นถึงเขาเรียกว่าออกหลวงเจ้าเขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำศัพท์ในนั้นไม่ได้พระเอกเป็นถึงออกหลวงสักอย่างหนึ่งอะกรมตำรวจอะไรเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะผบตรอะประมาณนั้นอะใหญ่โตขนาดนั้นอะเพราะทุกคนก้มหัวให้หมดพูดชื่อพระเอกนี่ขนลุกหมดนะคะก็คุมตำรวจทั้งหมดจับผู้ร้ายเก่งที่สุดว่างั้นแล้วเขาก็สามารถโยงไปได้ว่าแบบประมาณว่าต้นตระกูลพระเอกก็โกษาธิบดีเห็นเขาบอกว่าคนเขียนบทโทรทัศน์เป็นคนเดียวกับที่เขียนเรื่องกรงกรรมนะก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าเรายังชอบเลยเนาะเขาเขียนบทกรงกรรมได้บทโทรทัศน์เราไม่ได้อ่านนิยายกรงกรรมนะแต่ว่าบทโทรทัศน์เนี่ยเราชอบว่าเขาเขียนได้เป็นภาษาคนน่ะได้เข้าถึงเข้าใจตัวละครเราชอบเราก็เลยคิดว่าเขาก็น่าจะประยุกต์เพราะการเขียนบทโทรทัศน์มันจะต่างกับเขียนนิยายให้อ่านเพราะคนที่จะต้องเอาบทประพันธ์มาทำเป็นบทโทรทัศน์เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าหนังสือนิยายหนังสือมันก็คือเขียนไว้เพื่อให้คนอ่านและจินตนาการแต่พอดึงมาเป็นบทละครมันจะต้องเขียนเพื่อให้ตัวละครถ่ายทอดเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการต่อเติมแล้วก็ตัดบางอันออกเพื่อเติมบางอันเข้าเพื่อให้มันเกิดความรู้สึกเพื่อที่คนดูแล้วจะแบบว่าเข้าใจแล้วคล้อยตามเพราะคนดูมันจะไม่จินตนาการแล้วไงคะคนดูมันจะต้องรับการถ่ายทอดจากอารมณ์ตัวละครเพราะฉะนั้นมันจะสั้นเท่ากับที่ในหนังสือเขียนไม่ได้หรือบางทีมันจะเยินเยอะอย่างที่ในหนังสือบรรยายก็ไม่ได้เพราะนั้นผู้ประพันธ์บทเอาไปเขียนต่อเนี่ยผู้ประพันธ์เป็นบทโทรทัศน์เนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ดีๆอีกเรื่องจากผู้จัดที่มากฝีมือที่เราก็เห็นว่าเขาทำงานละเอียดเนาะคนแสดงก็หล่อสวยถูกใจคนดูก็มีความสามารถที่เล่นแล้วพวกคุณก็ยอมรับกันได้อยู่แล้วก็พร้อมกับผู้เขียนนิยายที่ว่าดีเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเอพิโซดถัดไปเดี๋ยวจะเอาเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยหรือถ้าแบบว่าอยากฟังอะไรบอกมาได้นะคะแต่เราเตรียมเอาไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวครั้งหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองเอามาเล่าให้คุณฟังมันมีเรื่องแบบว่ามากกว่าหนังสือของใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวเอาเรื่องลึกลับซะหน่อยแน่นะคะเดี๋ยวเราก็เจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้ก็น่าจะสมควรกับเวลาแล้วนะคะลองไปหาอ่านดูค่ะ